นี่นะท่านผู้ชมพบกับผมอยู่ที่ชนะเรียลก็เริ่มไปเลยนะครับมาดูนะเอ็นจะทำมันเนี่ยเอ็นนะอย่าพูดมาที่เดี๋ยวโดนขาของฉันเอ้ยอย่าฉันขอโทษฉันมีอะไรจะบอกนายนะสักอย่างหนึ่งเอ้ควายเอ้ยเจ็บไหมนายน่าจะไม่ค่อยเจ็บนะนะยันพูดแบบนี้กูมาร้อนแล้วนะวะเหี้ยกูพากเสียงเหี้ยเลยเนี่ยเฮ้ยหน้าตูดมึงลองก้มลงไปที่ใต้ล่างของหำมึงดูดิมึงจะรู้ว่ามึงจะเกิดอะไรขึ้นไอ้หน้าตูดเฮ้ยจะลืมหมวยทำไมนายทำอย่างนี้กับฉันไม่ต้องมาพูดไอ้ควายนี่น้ำปลายกูโดเรมอนจะเกินไอ้แต่โดยวิธีการอย่างนี้จริงหรอก็ลองไปดูเฮ้ยนั่นไงโดเรมอนนั่นเราเดินไกลเลยไปโอเคพวกนายกักมากไอ้หน้าตูดรีบเดินงั้นนายมาทำอะไรที่นี่หรือว่านายจะได้พูดอะไรแกใช่ไหมนายจะพูดใช่เฮ้ยโดเรมอนรีบมาช่วยฉันดิฉันมันเนี่ยเจ้าไม่น่าจะร้องหรอกเด็ดใจไหลพันสองเฮ้ยนายพูดอย่างนี้กับฉันเหรอฉันมาพูดฆ่าฉันจะฆ่าแกโอ้ยเฮ้ยแกมันนูบหน้ากูแหกหมดแล้วโดเรมอนไอ้เหี้ยอะไรนะอย่าทำฉันนี่นายทำกากมากนายนุกนายดูสินายทำให้ตัวเองเจ็บเปล่านายลองดูขวดน้ำนี่นะนี่กินได้ไหมเราทุกทิ้งทำร่างกายให้เองฟิตเหรอเราต้องชนะโอ้เสียงรถyes ปอยฟ้าผ่าตายอย่างน่าสงสารXDผักมัวนะไอ้นี่เนี่ยตายหงตีอย่างนั้นไม่เป็นไรกูไม่เจ็บหรอกน้ำลายกระเด็นเข้าหน้ากูเห็นไหมเนี่ยนี่กูเป็นจระเข้แทนมึงนี่โดนกระซ่าอีกมึงทำเกินไปมึงก็สมบูรณ์ทุกอย่างเลยก็ไม่จะกัดกันนายทำดีมากเสียงหายไปเพราะอะไรไม่รู้แน่ใจไม่ค่อยชัดจำไว้นะพวกมึงหลอกคุย